สวัสดีทุกคนครับในคลิปครั้งนี้เนี่ยจะพูดถึงเพลงรักติดไซเลนนะครับซึ่งเพลงนี้ให้บรรยากาศของยุคของคามิกาเซ่สมัยก่อนนะครับพี่เต้ฟังกับพี่เต้ชอบนะครับเพลงนี้รู้สึกจะยังไม่มีใครรีเควสขอพี่เต้มาครับพี่เต้มาอยากสอนเพลงนี้ด้วยตัวเองนะครับโอเคนี้มาดูคอร์ดก่อนแล้วกันคอร์ดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจะมีทั้งคอร์ดทาบนะครับแล้วไม่ทาบผสมกันแต่ว่าเดี๋ยวจะสอนแบบรัดให้ด้วยก็แล้วกันนะครับในบางคอร์ดเนาะเริ่มจากคอร์ดดี4สายนะครับ4สายคอร์ด Aดีด5สาย F sharp ดีด6สายถ้าใครอยากจับรัดนะครับให้จับลักษณะนี้นะครับมันเหมือนคอร์ด F ตรงเนี้ยคอร์ด F แบบง่ายอย่างเงี้ยที่ดีด4สายครับแล้วเลื่อนมาทางขวาช่องหนึ่งเป็น F sharp นะครับตรงนี้ทาบ2เส้นนะทั้งชี้ทาบ2เส้นสาย1กับสาย2นะครับดีด4เส้นเป็น F sharp ต่อมา B minor ครับ5สายใครอยากจับรัดทำแบบนี้5สายเหมือนกัน A minor 5สาย G 6สาย G minor 6สายใครอยากจับรัดทำแบบนี้6สายเหมือนกันนะครับดีดประมาณสาย6ถึงสาย2ก่อนนี้นะไม่โดนสาย1ได้จะดีครับเฉพาะจับแบบรัดนะต่อมา F sharp minor ครับแบบนี้ดีด6สายจับแบบง่ายนะครับแบบนี้ก็ได้ถ้าคอร์ดนี้ดีด6สายได้เลยต่อมาวิธีเล่นนะครับคลิปนี้จะสอน2แบบคือตีคอร์ดและเกี่ยวตบแล้วกันนะครับเอาใจน้องๆหลายๆอารมณ์หลายฟีลลิ่งก็แล้วกันทีนี้ตีคอร์ดเนี่ยให้ยึดแพทเทิร์นลงขึ้นลงนะครับเป็นหลักลงขึ้นลง1 2 3 4บางทีก็จะยอมเย็นฟังฉันสักหน่อยบางวันที่ไม่เจอจะไม่เธอจะยิ้มเหงาบ่อยๆไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครๆจะอย่าไปคิดอะไรอยากให้รู้ไว้ก่อนนั้นเธอจะทำอะไรเธอก็ทิ้งสปอร์ตตอนนี้เธอจะทำอะไรฉันจะหายตลอดไม่ดูไม่แลมันไม่แค่ไม่คิดยังไงแต่เธอไม่คิดอะไรแต่ฉันคิดได้ไหมก็เครื่องมันแฮงไม่อย่างนั้นก็เน็ตกากไลน์มันล่มเธอจะคิดมากอย่าสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงในแค่นั้นฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาด้านหน้าเธอจะอยู่ตรงไหนเธอจริงไงไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหมอยู่ไกลแค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นอยู่ไกลแสนไกลใจเธอวันนี้จะเป็นของใครไม่เจออยากให้เห็นเธอในปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหมมีเธออย่างฉันไม่ว่าเรานั้นอยู่ในที่ใดแค่หลับตาลงต่อเมื่อไรก็มีเธอช่วยดูแลกันนะครับส่วนท่อนนั้นนะก็เล่นลงขึ้นลงเหมือนกันนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูแพทเทิร์นการเกี่ยวตบกันต่อครับแพทเทิร์นการเกี่ยวตบเนี่ยเดี๋ยวพี่เต้จะมีภาษาที่เรียกว่าเบสนะครับเบสคือสายบนสุดของแต่ละคอร์ดนะครับเมื่อต้นคลิปพี่เต้บอกว่าคอร์ดนี้ดีกี่สายใช่ไหมครับให้จำว่านิ้วโป้งพี่เต้บอกว่าคอร์ดนั้นดี4สายเช่นคอร์ดดีนิ้วโป้งจะเล่นสาย4นะครับพี่เต้จะพูดว่าเบสถ้าเป็นคอร์ดดีคือสาย4อย่างเช่นถ้าพี่เต้บอกว่าคอร์ด G ดีด6สายแสดงว่าเบสคือตัวนิ้วโป้งเนี่ยดีดสาย6นะครับประมาณนี้กลับไปทบทวนตรงต้นคลิปอีกทีนะแพทเทิร์นที่เล่นก็คือเบสเกี่ยวนะครับเพราะว่าเกี่ยวเนี่ยอย่างคอร์ดดีพี่เต้จะเกี่ยว3สายล่างนะครับมีนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางก็คือสะกิดสายพร้อมกัน3เส้นเบสเกี่ยวตบคือพักมือนะครับเหมือนเอานิ้วโป้งมาเคาะสายเฉยในขณะที่นิ้วอื่นก็ให้สแตนบายเตรียมบนสายเดิมไว้นะครับเตรียมเกี่ยวซ้ำอีกทีหนึ่งเบสเกี่ยวตบเบสเกี่ยวตบเบสเกี่ยวตบนะครับแพทเทิร์นจะประมาณนี้เบสเกี่ยวตบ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 นะครับตรง A กับ F sharp เนี่ยมีการแบ่งครึ่งนะครับเบสเกี่ยวตบแรกเป็นของA และอันหลังเป็นของ F sharp ครับเบสเกี่ยวตบเบสเกี่ยวตบ
ที่เหลือเล่นแพทเทิร์นเดียวกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเต้แซมเปิลให้ดูสักท่อน2ท่อนแล้วกันอาจจะไม่ยาวเหมือนตอนรอบตีคอร์ดนะครับบางทีเธอจะย้อนบางวันที่มีเธอจะมีเธอมีจริงไม่ได้ไปหาใครไม่คิดอะไรอยากให้รู้เอาไว้ทีนี้นิดนึงครับถ้าน้องๆที่จับคอร์ดลัดนะครับตอนเกี่ยวเนี่ยตอนเกี่ยว3สายเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นสาย4-3-2นะครับเฉพาะในช่วงที่เป็นคอร์ดลัดนะอย่างเช่น B minor ตรงนี้นะครับหรือว่า F sharp minor แบบนี้นะครับเกี่ยวสาย4-3-2นะครับหรือไม่ก็ G minor ครับโอเคไหมครับฉะนั้นในคลิปเนี่ยพี่ได้จะจับคอร์ดทาบเต็มแต่ถ้าใครจับลัดนะครับก็เกี่ยวเป็น4-3-2ในช่วงที่จับคอร์ดลัดนะครับย้ำอีกครั้งคอร์ดลัดมีอะไรบ้างที่สอนในคลิปนี้มี B minor ครับเบสไปใส่5แล้วก็4-3-2 F sharp minor ครับเบสใส่6แล้วก็4-3-2พร้อมกันG minor ครับเบสใส่6แล้ว4-3-2พร้อมกันนะครับที่เหลือจะนิ้วชี้กลางนางอยู่3-2-1ก็ได้หรือ4-3-2ก็ได้นะครับเป็นไอเดียแล้วก็คอร์ดดีถ้าคอร์ดดีจะเป็น3-2-1เท่านั้นนะครับอาจจะทำไม่ได้เลยสำหรับมือใหม่ในช่วงแรกแต่ก็ต้องฝึกฝนถูกไหมครับทุกคนผ่านช่วงเวลาของการฝึกฝนทั้งสิ้นเนาะทุกคนเริ่มจากการทำไม่ได้ทั้งหมดนะครับฉะนั้นให้กำลังใจน้องมือใหม่บางคนบอกว่าฝึกแล้วยังทำไม่ได้แปลว่ายังฝึกไม่พอนะครับฝึกอีกนะครับนี่ให้กำลังใจนะไม่ได้บั่นทอนกำลังใจพวกเรานะครับถ้ายังทำไม่ได้แสดงว่าเราฝึกผิดวิธีไม่ก็ฝึกน้อยเกินไปครับคำว่าฝึกคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบฝึกประมาณ100-200 ครั้งแล้วหาว่าตัวเองฝึกแล้วทำไม่สำเร็จท้อเลิกเล่นไปแต่คนสำเร็จที่เขาผ่านมาได้เขาฝึกกันเป็น 1,000 รอบครับถ้าเราฝึกแค่100แล้วบอกทำไม่ได้เนี่ยแสดงว่าเราฝึกน้อยไปครับทำเพิ่มนะให้กำลังใจทุกคนครับ
ไงก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้นะฮะแล้วก็เพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรก็รอติดตามฝากติดตามด้วยแล้วกันชอบคลิปไหนอย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็ใครอยากเล่นกีตาร์พี่เต้ก็ลิงก์ด้านล่างนะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ